นางกุณฑลเกษีนางกุณฑลเกษีเป็นธิดาของเศรษฐีในกรุงราชคฤห์เป็นผู้ที่มีรูปร่างงามยิ่งนักและต่างเป็นที่หมายปองของเหล่าชายชาตินักรบทั้งหลายแต่ด้วยนางนั้นเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของท่านเศรษฐีมารดาบิดาจึงหวงยิ่งนักใครที่มาเกี่ยวพาราสีเป็นต้องโดนไล่ตะเพิดอยู่ร่ำไปนางจึงไม่มีโอกาสได้สนทนาพูดคุยหนุ่มสาวกับใครวันหนึ่งบิดามารดาทั้งสองต่างปรึกษากันว่าธรรมดาผู้หญิงที่อยู่ในวัยนี้คือ 15-16 ปีส่วนใหญ่ย่อมมีความปรารถนาในชายบางครั้งอาจเสียเนื้อเสียตัวก่อนวัยอันควรลูกสาวของเราก็เหมือนกันถ้าเราปล่อยไว้เช่นนี้ไม่นานลูกเราต้องเสียเนื้อเสียตัวเป็นแน่และถ้าท้องขึ้นมาโดยที่ยังไม่แต่งงานเราไม่ต้องเอาหน้าแทรกแผ่นดินหนีหรือถ้ายังไงเราสร้างปราสาทที่สวยงามสักแห่งหนึ่งหลังแล้วให้ลูกสาวเราอยู่ในนั้นที่นั้นห้ามออกไปเที่ยวพบปะพูดคุยกับผู้ชายทั่วไปจนกว่าเราจะหาผู้ชายที่มีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลที่เสมอเหมือนกันกับเราได้แล้วเราค่อยให้นางแต่งงานอย่างนี้น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่เราจะรักษารูปและชื่อเสียงของวงตระกูลได้เมื่อทั้งสองปรึกษากันแล้วเห็นดีเห็นงามด้วยจึงใช้ทรัพย์ประมาณ10 โกฏสร้างปราสาทอันวิจิตรสวยงามเทียบกับปราสาทของพระราชาคือปราสาทที่มีพร้อมทุกอย่างเป็นปราสาทที่มีห้องที่มีอุณหภูมิและบรรยากาศทั้ง3 ฤดูคือฤดูร้อนฤดูหนาวและฤดูฝนตลอดถึงโรงละครห้องอาหารครบทุกอย่างรวมถึงค่าทาสบริวารเมื่อปราสาททั้ง3 ฤดูเสร็จเรียบร้อยจึงให้นางกุณฑลเกษีขึ้นไปอยู่ด้วยการขอร้องกึ่งบังคับนางไม่อาจปฏิเสธถึงคำสั่งของมารดาบิดาได้จึงยอมขึ้นไปอยู่ด้วยความระทมและท่านเศรษฐีได้สั่งให้คนใช้ทำประตูที่ปิดตายห้ามใครเข้าออกไม่ว่ากรณีใดๆนอกจากบิดามารดาเมื่อนางกุณฑลเกษีเข้าไปอยู่นางไม่เคยได้รับความสุขอย่างคนอื่นเลยแม้แต่น้อยอยากไปที่ใดก็ไม่ได้ไปทำได้แค่เพียงชะเง้อออกนอกหน้าต่างเท่านั้นเองความรู้สึกเหมือนอยู่ในคุกก็ไม่ผ่านแต่ด้วยความเคารพในบิดามารดาจึงต้องทนอยู่ต่อมาไม่นานราชบุรุษคือเจ้าหน้าที่ได้จับโจรที่ทำโจรกรรมลักทรัพย์และฆ่าเจ้าทรัพย์ได้คนหนึ่งและโทษของมันก็คือประหารสถานเดียวเมื่อพระราชาตัดสินเจ้าหน้าที่จึงได้นำโจรชั่วช้านี้ไปสู่ที่คุมขังเพื่อรอลงอาญาเจ้าหน้าที่จึงได้นำมาประจานให้ชาวบ้านชาวเมืองได้รู้ว่านี่คือโทษของผู้ที่ลักทรัพย์และฆ่าผู้อื่นนำไปประจานจนทั่วพระนครจนมาถึงหน้าปราสาทของนางกุณฑลเกษีเสียงเปล่าประกาศดังลั่นทำให้นางผู้กำลังพักผ่อนต้องตื่นขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อนางชะโงกหน้าไปที่หน้าต่างก็เห็นเจ้าหน้าที่กำลังลากผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพที่มือเท้าและคอถูกตรวนด้วยโซ่จะด้วยบุญภาวาสนาสงฆ์หรือกรรมเวรจากชาติปางก่อนใดมิทราบทันทีที่นางเห็น
หน้าชายคนนั้นนางได้เกิดความเสน่หาในตัวโจรไพร่คนนั้นขึ้นมาอย่างจับใจเมื่อเจ้าหน้าที่นำโจรนั้นผ่านไปนางกุณฑลเกษีถึงกับเหม่อลอยข้าวปลาไม่ยอมกินไม่พูดไม่จากับใครเอาแต่นอนโอ้อันนี้จังความรักมันช่างหวานฉ่ำดังน้ำพึ่งเดือนห้าที่แฝงไปด้วยยาพิษอะไรป่านนั้นยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งคิดยิ่งทำให้ใจโหยหาอะไรยิ่งคิดยิ่งอร่อยใครเล่าจะเข้าใจความรู้สึกของนางกุณฑลเกษีเท่ากับตัวนางเองความคิดถึงคนที่ตนเองรักนั้นมันช่างทรมานใจยิ่งนักความรักนั้นแม้แต่เท้าสักกะเทวราชก็ยังยอมสิโรราบให้นับภาษาอะไรกับคนที่ชื่อว่ากุณฑลเกษีมีเรื่องเล่าว่าเจ้าหญิงโรหินีผู้เขียนได้นำประวัติมาเล่าแล้วนั้นเมื่อนางตายก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์นางผุดขึ้นเหมือนกับดอกเห็ดคือปรากฏโตขึ้นมาทันทีท่ามกลางเทพบุตรที่รักษาทิศทั้งสี่ทั้งหมด4 องค์ความงามของนางตามประวัติเท้าทั้ง4คือถึงกับลืมตนว่าตนเองเป็นเทวดาต่างก็อ้างว่าเทพธิดาโรหินีนี้จุติมาเพื่อตนเองเท่านั้นเท้าทั้ง4นั้นถึงกับทะเลาะกันเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของเมื่อตกลงไม่ได้จึงได้เข้าเฝ้าเท้าสักกะเทวราชหรือพระอินทร์นำเรื่องทั้งหมดมากราบทูลให้พระองค์ทรงทราบและให้พระองค์ทรงตัดสินว่าเทพธิดาโรหินีนี้สมควรที่จะตกเป็นของผู้ใดฝ่ายเท้าสักกะเทวราชจึงรับสั่งให้นำตัวเทพธิดาโรหินีมาเข้าเฝ้าเพื่อที่จะบอกให้นางได้เลือกว่าจะผสมอยู่กับเทพบุตรองค์ใดเมื่อท้าวสักกะได้เห็นนางเทพธิดาโรหินีพระองค์ถึงกับตาค้างเกิดความรักในนางเทพธิดาโรหินีเป็นอันมากท้าวสักกะจึงพูดกับท้าวมหาพรหมมหาราชทั้ง4ว่าถ้าท่านทั้ง4ไม่ได้ครอบครองแม่เทพธิดานี้ท่านจะเป็นอย่างไรท้าวมหาทั้งราชทั้ง4ก็ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าไม่สามารถครอบครองนางเทพธิดานี้ได้วิมานอันเป็นทิพย์นี้ก็ไม่มีความหมายเป็นต้นท้าวสักกะเมื่อได้ฟังก็เลยทรงตรัสอย่างหน้าตาเฉยว่าดูก่อนท่านท้าวมหาราชทั้ง4ท่านทั้งหลายแม้ไม่ได้ครอบครองแม่เทพธิดานี้ท่านก็ยังถือว่ายังพออยู่ได้แต่ว่าเรานะสิถ้าหากไม่ได้แม่เทพธิดานี้มาครองเราจะต้องตายเป็นแน่เราขอเถิดแม่เทพธิดาองค์นี้ท่านจะว่าอย่างไรท้าวมหาราชทั้ง4ต่างมองหน้ากันด้วยความผิดหวังเมื่อท้าวสักกะผู้เป็นนายต้องการแล้วเราจะขัดได้อย่างไรถ้าท่านท้าวสักกะไม่ได้เทพธิดานี้แล้วเกิดตายขึ้นมาแล้วพวกเราจะอยู่กันได้อย่างไรด้วยความเห็นใจท้าวสักกะผู้เป็นนายจึงจำยอมยกนางเทพธิดานี้ให้ด้วยความจำใจและไม่มีข้อต่อรองโดยประการทั้งปวงย้อนมาถึงนางมณฑลเกษีเมื่อนางเกิดความรักใคร่ต่อนักโทษประหารอย่างหาเหตุผลไม่ได้เหมือนท้าวสักกะเทวราชทำให้นางไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้พวกนางคนรับใช้จึงได้นำความไปบอกแก่บิดามารดาของนาง
ฝ่ายมารดาก็รีบเข้ามาหาทันทีและได้ถามว่าลูกเอ๋ยทำไมเจ้าไม่ยอมกินข้าวกินน้ำล่ะลูกเจ้าเป็นอะไรถ้าเจ้าโกรธเคืองพ่อกับแม่ที่ไม่อนุญาตให้ไปไหนมาไหนเจ้าก็ไม่น่าจะต้องทำถึงขนาดนี้เอาอย่างนี้แม่จะไปขอร้องพ่อของเจ้าให้ปล่อยเจ้าไปตามอิสระเจ้าจะไปไหนมาไหนต่อไปพ่อกับแม่จะไม่ห้ามอีกแล้วขอร้องเถอะลูกอย่าทรมานใจพ่อกับแม่อย่างนี้เลยฝ่ายนางกุณฑลเกษีจึงกล่าวกับมารดาว่าสิ่งที่ท่านแม่พูดนั้นไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ลูกต้องทำเช่นนี้เลยแต่สาเหตุที่ทำให้ลูกต้องทำเช่นนี้คือลูกเห็นชายที่เป็นนักโทษที่เขากำลังนำไปสู่ที่คุมขังเพื่อรอลงวันประหารลูกเห็นใจโจรผู้นั้นแล้วลูกรู้สึกรักขึ้นมาอย่างประหลาดและไม่เคยมีมาก่อนเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของลูกเป็นแน่แท้ท่านแม่ถ้าลูกไม่ได้ผู้นั้นมาเป็นสามีลูกคงต้องตรอมใจตายเป็นแน่แม้มารดาจะถามแล้วถามอีกนางก็ยังยืนยันคำเดิมเจ้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรเจ้าก็รู้อยู่นี่ว่าผู้ชายนั้นเป็นโจรกำลังจะถูกประหารผู้ชายที่เหมาะสมกับเจ้ามีตั้งมากมายทำไมเจ้าจึงได้คิดโง่ๆเช่นนี้อีกไม่นานแม่จะหาชายที่มีชาติตระกูลและสมบัติที่ทัดเทียมกับเรามาเป็นสามีเจ้านางกุณฑลเกษีได้ยืนยันคำเดิมว่าดิฉันไม่ต้องการผู้ชายคนไหนๆต้องการคนนี้เท่านั้นถ้าไม่ได้เขามาอยู่ร่วมด้วยลูกจะตายในที่นี่ให้ดูฝ่ายมารดาและนางจึงนำเรื่องนี้ไปบอกแก่เศรษฐีผู้เป็นสามีฝ่ายท่านเศรษฐีเมื่อได้ฟังก็โกรธเป็นการใหญ่ดุด่านางกุณฑลเกษีเป็นการใหญ่ถ้ามันอยากตายก็ให้มันตายไปเลยถ้าจะทำเช่นนี้ทางมารดาของนางก็ขอร้องอ้อนวอนท่านเศรษฐีว่ายังไงก็ให้นึกถึงแก่ลูกด้วยเถิดยังไงนางก็เป็นลูกของเราถ้านางตายไปแล้วเราจะอยู่กันอย่างไรธรรมดาความรักเริ่มแรกนั้นมันมักจะรุนแรงอย่างนี้แหละเดี๋ยววันเวลาผ่านไปลูกของเราก็จะรู้เองว่าความรักที่แท้จริงนั้นมันไม่ได้ตัดสินกันด้วยเพียงความรู้สึกอย่างเดียวแล้วเราค่อยหาทางแก้ไขยังไงให้นางได้สมปรารถนาไว้ก่อนเถิดพอที่จะรักษาชีวิตของลูกเราไว้ถ้าเราไม่ทำเช่นนี้เกิดนางฆ่าตัวตายขึ้นมาจริงๆแล้วเราจะทำอย่างไรท่านเศรษฐีถึงกับกุมขมับนี่มันเวรกรรมอะไรของเราทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้จึงจำใจเอาทรัพย์ก้อนหนึ่งนำไปให้เจ้าหน้าที่ทำการประหารเพื่อแลกกับตัวนักโทษผู้นี้เมื่อไถ่ตัวนักโทษผู้นี้แล้วก็นำมาอยู่กับลูกสาวที่ปราสาทเมื่อนางได้สมปรารถนาก็ได้ปรนนิบัติดุจสามีภรรยาทั่วไปวันเวลาผ่านไปและแล้วสันดานโจรก็เป็นสันดานโจรอยู่วันยังค่ำสามีโจได้คิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำอย่างไรเราจะได้เป็นอิสระออกไปจากที่นี่เสียเราอยู่ที่นี่ไม่มีโอกาสได้ดื่มสุราเที่ยวเตะตามเพื่อนฝูงดังที่เคยเป็นมาจึงคิดหาอุบายเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่แต่ออกไปเราจะนำทรัพย์สมบัติที่เราจะพอเอาไปได้นำติดตัวไปด้วยเมื่อคิดหาอุบายออกแล้วจึงแกล้งนอน
เหมือนคนเป็นไข้ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำนางกุณฑลเกษีเห็นผิดสังเกตจึงถามว่าท่านเป็นอะไรหรือข้าวปลาไม่ยอมกินท่านไม่สบายหรือเปล่าสามีโจรก็บอกว่าเราไม่ได้ป่วยหรอกแต่ก่อนที่เราจะมาที่นี่เราได้บนบานเจ้าป่าเจ้าเขาไว้ว่าถ้าตนเองรอดตายมาได้จะทำการแก้บุญด้วยเครื่องบรรณาการต่างๆเมื่อเราไม่ได้ทำการแก้บุญจึงไม่สบายใจยิ่งนักฝ่ายนางกุณฑลเกษีเมื่อรู้จึงบอกกับโจรว่าดีแล้วที่ท่านคิดได้เช่นนี้เมื่อท่านได้บนบานศาลกล่าวก็สมควรที่ท่านจะต้องทำการแก้บนตกลงเดี๋ยวเราไปกันวันนี้เลยท่านจะได้คลายความกังวลใจเสียเมื่อสามีโจรคิดว่าอุบายของตนต้องสำเร็จแน่จึงเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปยังเขาที่ตนเองโกหกว่าได้บนไว้และได้บอกกับนางกุณฑลเกษีว่าเธอจงแต่งตัวประดับด้วยเพชรนินจินดาให้สมบูรณ์เถิดเมื่อเตรียมข้าวของเสร็จนางกับสามีโจรจึงได้เดินทางทันทีพร้อมด้วยบริวารเมื่อใกล้จะถึงที่หมายสามีโจรจึงออกอุบายให้นางบอกกับบริวารให้กลับไปก่อนเราจะไปกัน2 คนด้วยความซื่อตรงของนางจึงบอกให้บริวารกลับเราจะไปกันตามลำพังกับสามีนางกับสามีได้ถือเครื่องบรรณาการเดินไปสู่ที่เป็นเหวที่มีชื่อว่าเหวทิ้งโจรเมื่อไปถึงที่นั่นทั้งสองก็ได้วางเครื่องเส้นลงนางกุณฑลเกษีจึงบอกว่าขอท่านจงทำการเส้นเถิดสามีโจรเมื่อได้ฟังก็พูดขึ้นมาว่าใครจะว่าเราจะทำการเส้นเจ้าถูกหลอกแล้วเราไม่ต้องการอยู่กับท่านอีกต่อไปเพราะเจ้าช่วยชีวิตเราไว้เราจึงยอมอยู่กับท่านจนบัดนี้แต่บัดนี้เราไม่ต้องการอยู่กับท่านแล้วสู้ฆ่าเธอเสียตอนนี้แล้วเอาทรัพย์สินที่ติดตัวเธอไปมันมากพอที่จะทำให้เราสบายไปทั้งชาตินางกุณฑลเกษีถึงกับเข่าอ่อนนางนึกถึงคำที่บิดามารดาสอนท่านพูดไม่ผิดเลยสักคำสันดานโจรก็เป็นโจรอยู่วันยังค่ำแต่กว่าเราจะรู้สึกตัวมันก็สายไปเสียแล้วความรักที่ท่านว่าทำให้คนตาบอดนั้นถูกต้องเลยทีเดียวเราจะทำอย่างไรดีหนอนางจึงได้พูดกับสามีโจรนั้นว่าท่านทำไมถึงทำเช่นนี้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดรวมถึงตัวของดิฉันนั้นเป็นของท่านทั้งหมดนับตั้งแต่ท่านมาอยู่กับดิฉันทรัพย์สมบัติที่ฉันมีนั้นมีมากพอที่จะทำให้ท่านสบายไปทั้งชาติท่านไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้ชายสัญชาติโจรก็ยังยืนยันคำเดิมที่จะฆ่านางแล้วนำเครื่องประดับที่ติดตัวนางไปด้วยถ้าไม่ฆ่านางต้องนำเรื่องนี้ไปบอกแก่บิดามารดาของนางเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะต้องถูกตามฆ่าแน่แท้เมื่อไม่สามารถทำให้สามีโจรนั้นเปลี่ยนใจที่จะฆ่านางได้นางจึงได้แต่คิดว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้ล้วนเกิดมาจากความโง่เขลาของเราทำให้บิดามารดาต้องทุกข์ใจกรรมตามสนองเราแล้วความตายได้รอเราอยู่ตรงหน้าแล้วเราจะทำอย่างไรเรานั้นไม่รู้สึกเสียดายชีวิตเลยถ้าจะต้องตายแต่ชีวิตร่างกายของเรานั้นตั้งแต่หัวจดเท้าบิดามารดาเฝ้าถนอมเลี้ยงมาอย่างดีท่านเป็นเจ้าชีวิตเจ้าแห่งชีวิตเรายังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนค่าข้าวค่าน้ำนมท่านเลยถ้าเราตายในบัดนี้ขึ้นชื่อว่าคนอกตัญญูนั้นเราค
คงจะเป็นเราเป็นแน่ปัญญาเท่านั้นที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากความตายนี้ไปได้เมื่อนางคิดได้เช่นนี้จึงได้กล่าวกับสามีโจรนั้นว่าดิฉันขอร้องอ้อนวอนบิดามารดาขอให้ท่านได้ไถ่ตัวท่านมาจากการถูกประหารด้วยทรัพย์ตั้ง 1,000 กหาปณะด้วยความรักที่ดิฉันนั้นมีต่อท่านมากมายยิ่งนักถ้าท่านจะหยิบยื่นความตายให้แก่ตัวของดิฉันเองก็ยอมตายโดยเฉพาะด้วยน้ำมือของคนที่ดิฉันรักดิฉันจะไม่รู้สึกเสียดายเลยแต่ก่อนที่ท่านจะฆ่าเราขอให้ดิฉันได้กอดและได้เห็นหน้าท่านเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเถิดถือว่าเห็นแก่ความรักที่มีต่อท่านเมื่อโจรได้ฟังก็ไม่คิดเฉลียวใจเลยแม้แต่น้อยจึงได้พูดขึ้นว่าได้ถ้านางต้องการนางกุณฑลเกษีจึงเดินวนรอบสามีโจรนั้นตาก็มองใบหน้าของสามีพร้อมกับลำพึงทั้งน้ำตาว่านี่คือการเห็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เห็นสามีผู้เป็นที่รักความรักที่ฉันได้มีต่อท่านนั้นมากมายยิ่งนักท่านไม่รักก็ไม่เป็นไรชาติหน้าถ้ามีจริงขอให้ดิฉันได้เกิดมาพบกับท่านอีกสักครั้งเผื่อว่าท่านจะมีความรักต่อดิฉันสักน้อยนิดก็ยังดีเมื่อนางเห็นว่าโจรสามีโจรเผลอจึงผลักโจรนั้นข้างหลังโจรที่ยืนโดยประมาทขาดการระมัดระวังตัวเมื่อถูกผลักก็ร่วงลงสู่ก้นเหวทันทีเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ที่ยอดเขานั้นเห็นกิริยาอาการการกระทำของนางกุณฑลเกษีต่างก็ให้สาธุการแก่นางว่าปราชญ์บัณฑิตนั้นจะหาได้มีแก่เฉพาะผู้ชายก็หาไม่แม้แต่ผู้หญิงก็สามารถเป็นปราชญ์ได้สามารถเอาตัวรอดได้ในทุกที่ทุกสถานแม้เหตุการณ์จะโจรตัวสักปานใดก็ตามขึ้นชื่อว่าผู้ฉลาดย่อมรู้เหตุและผลที่ควรทำในขณะนั้นนางกุณฑลเกษีถึงกับล้มทั้งยืนดูร่างของสามีโจรร่วงลงสู่ก้นเหวด้วยความอาลัยยิ่งนางนั้นร้องไห้ที่หน้าผานั้นเป็นเวลานานจึงลุกขึ้นมองไปตามทิศทั้งสี่แล้วเราจะไปไหนดีถ้ากลับบ้านบิดามารดารู้เข้าก็จะถูกบิดามารดาประณามกล่าวหาว่าเป็นหญิงที่ชั่วช้าเลวทรามถึงขนาดฆ่าผัวของตนเองถ้าเราจะบอกแก่ท่านว่าสามีโจรนั้นพยายามจะฆ่าท่านเหล่านั้นคงไม่เชื่อยังไงเราเดินไปเรื่อยๆน่าจะดีกว่าถ้าบุญยังมีเราคงได้ตอบแทนพระคุณของบิดามารดานางลุกขึ้นเอามือปาดน้ำตาที่ไหลดุดสายน้ำถอดเครื่องประดับทั้งสิ้นแล้วเดินไปตามภูเขาจนมาถึงสำนักปริพาชกแห่งหนึ่งจึงเข้าไปหาเจ้าสำนักและขอบวชศึกษาในสำนักแห่งนี้เมื่อเจ้าสำนักอนุญาตนางก็ได้รับการบวชเมื่อได้บวชก็ได้ทำการศึกษาคำสอนสำนักแห่งนี้อย่างตั้งใจและสามารถเรียนจบหลักสูตรของปริพาชกจนจบสร้างความประหลาดใจยิ่งแก่เจ้าสำนักเพราะไม่เคยมีใครสามารถเรียนจบหลักสูตรของทางสำนักได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้จึงสามารถเรียนถึงจะสามารถเรียนจนหมดความรู้ของอาจารย์แล้วแต่ในใจของนางลึกๆเองก็ยังรู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ตนเองปรารถนาถึงที่สุดท่านอาจารย์จึงบอกกับนางว่ากุณฑลเกษีหลักสูตรทั้งหมดเธอได้เรียนจนหมดแล้วอาจารย์เองไม่มีสิ่งใดที่จะสอนเธออีกแล้วหลังจากนี้เธอจงเดินทางไปหาคนที่สามารถตอบโต้ตอบปัญหาของเธอได้เถิดถ้าผู้ที่สามารถแก้ปัญหาของเธอได้เ
เป็นคนธรรมดาเจ้าจงอยู่กับผู้นั้นเถิดแต่ถ้าหากผู้นั้นเป็นบรรพชิตเธอจงบวชในสำนักของเขาเถิดนางจึงออกจากที่นั่นเพื่อทำการโต้ตอบปัญหาทั้งสำนักต่างๆเช่นพวกเดลถีก็ไม่สามารถโต้ตอบปัญหากับนางได้เจ้าสำนักต่างๆเมื่อเห็นนางต่างก็หนีเดินหนีเพราะถ้านางถามปัญหาแล้วเกิดตอบไม่ได้ก็จะทำให้สาวกของตนเสื่อมศรัทธาสู้ไม่พบไม่เจอไม่พูดเลยดีกว่าชื่อเสียงของนางทำให้เจ้าลัทธิต่างๆไม่กล้าที่จะต่อกรให้เมื่อนางไม่มีใครที่จะสามารถมาโต้ตอบปัญหาได้นางจึงเดินทางไปสถานที่ต่างๆจนไปถึงกรุงสาวัตถีเมื่อไปถึงนางจึงก่อกองทรายแล้วนำกิ่งไม้มาปักและประกาศว่าถ้าใครสามารถที่จะโต้ตอบปัญหากับเราได้ก็จงดึงกิ่งไม้นี้ขึ้นมาเถิดแล้วนางก็หลีกไปเด็กที่เมืองนั้นเมื่อเห็นต่างก็ไปมุงดูตามภาษาเด็กล้อมรอบกองทรายนั่นเองในขณะนั้นพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าซึ่งได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นสาวกที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางปัญญาพูดง่ายๆก็คือมีปัญญามากกว่าใครทั้งหลายรองลงมาจากพระพุทธเจ้าในขณะนั้นพระสารีบุตรออกเที่ยวบิณฑบาตและฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงเดินเพื่อออกจากหมู่บ้านในขณะที่เดินอยู่นั้นท่านสังเกตเห็นเด็กทั้งหลายยืนมุงดูอะไรสักอย่างจึงเดินเข้าไปเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระเถระเข้าไปถามพวกเด็กก็ตอบว่าปริพาชกท่านหนึ่งทิ้งสัญลักษณ์ไว้ว่าถ้าผู้ใดสามารถโต้ตอบถามปัญหาตอบปัญหากับนางได้ก็จงดึงกิ่งไม้นี้ขึ้นมาเถิดเมื่อพระเถระทราบจึงสั่งให้เด็กเหล่านั้นดึงกิ่งไม้นั้นขึ้นมาเด็กเหล่านั้นไม่กล้าเพราะความกลัวต่อนางปริพาชกท่านนี้พระสารีบุตรจึงบอกกับเด็กเหล่านั้นว่าพวกเจ้าไม่ต้องกลัวเราจะโต้ตอบปัญหากับนางปริพาชกกับนางปริพาชิกาเองพวกเจ้าจงดึงเถิดเด็กเหล่านั้นจึงดึงกิ่งไม้นั้นขึ้นแล้ววิ่งร้องเพลงรอบกองทรายพระเถระจึงเดินออกจากที่ตรงนั้นพอดีกับนางปริพาชิกากุณฑลเกษีกลับมาพอดีเมื่อเห็นเด็กเข้าไปเล่นที่กองทรายแล้วดึงกิ่งไม้นั้นออกจึงขับไล่เด็กเหล่านั้นทำไมพวกเจ้าจึงทำเช่นนี้เราไม่ต้องการถามปัญหากับพวกเจ้าเด็กเหล่านั้นจึงบอกว่าพวกเราหาได้ดึงเล่นไม่พระเถระรูปหนึ่งสั่งให้พวกเราดึงแล้วดึงเราก็ดึงแล้วท่านก็บอกว่าจะโต้ตอบปัญหากับท่านเมื่อนางรู้จึงถามตามพระเถระไปจนไปถึงที่วัดพระสารีบุตรอยู่เมื่อท่านจึงพูดกับพระเถระว่าท่านใช่ไหมที่จะโต้ตอบปัญหากับเราพระเถระจึงพูดขึ้นมาว่าถูกต้องแล้วน้องหญิงขอน้องหญิงจงเริ่มในการถามปัญหาเถิดปริพาชิกากุณฑลเกษีจึงเริ่มถามปัญหาที่ได้ร่ำเรียนมาเป็นพันวาทะทุกคำถามที่นางคิดไม่น่าจะมีผู้ใดแก้ได้พระสารีบุตรก็แก้ได้ทั้งหมดเมื่อหมดคำถามพระเถระจึงกล่าวขึ้นมาว่า
น้องหญิงเชื่อว่าปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีเท่านี้หรือถ้ามีเท่านี้เราจะขอถามปัญหาสักข้อไม่ทราบว่าน้องหญิงจะพอตอบให้ฟังได้หรือไม่ปริภาชิกากุณฑลเกษีก็ตอบตกลงพระเถระจึงถามว่าอะไรเป็นหนึ่งในโลกนี้นางปริภาชิกาเมื่อได้ฟังปัญหาถึงกับอึ้งอะไรล่ะเป็นหนึ่งคิดอย่างไรก็คิดไม่ออกไม่เคยรู้เลยว่ายังจะมีผู้ที่มีวาทะที่คมกริบดุจปลายเพชรอยู่อีกนางจึงกล่าวกับพระเถระด้วยความนอบน้อมว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญดิฉันไม่สามารถแก้ปัญหาที่ท่านถามได้ขอท่านจงบอกแก่ดิฉันผู้ที่ยังโง่เขลาอยู่ด้วยเถิดพระเถระจึงกล่าวว่าน้องหญิงสิ่งที่เป็นหนึ่งในโลกนี้ก็คือพุทธมนต์ปริภาชิกากุณฑลเกษีจึงถามว่าแล้วอะไรเล่าที่ชื่อว่าพุทธมนต์ขอท่านจงบอกและจงให้แก่ดิฉันด้วยเถิดน้องหญิงขึ้นชื่อว่าพุทธมนต์ไม่สามารถให้แก่บุคคลนอกศาสนาได้หากเธอต้องการเธอต้องบวชแล้วเธอจะได้รู้และเรียนพุทธมนต์นางจึงตอบตกลงเพื่อที่จะได้เรียนพุทธมนต์เมื่อนางได้บวชเป็นภิกษุณีและได้เรียนพุทธมนต์คือหลักปฏิบัติทางใจที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐาน4เพียงไม่กี่วันภิกษุณีกุณฑลเกษีก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์จบหลักสูตรพุทธมนต์พร้อมทั้งจบพรหมจรรย์จบการเวียนว่ายตายเกิดในบัดนั้นสรุปในเรื่องนี้ก็คือว่าประการแรกความรักที่มีความลุ่มหลงอยู่เบื้องหลังนั้นย่อมให้ก่อให้เกิดโทษทั้งชายและหญิงและถ้าเราเอาความรู้สึกบูบเดียวเข้ามาตัดสินว่าใช่หรือไม่ใช่นั้นแน่นอนท่านจะตกอยู่ในสภาวะที่ไม่ต่างอะไรกับนางกุณฑลเกษีคือถือความรู้สึกตนเองหลอกเพราะความรู้สึกส่วนตัวกับความเป็นจริงนั้นมันคนละอย่างและเพราะความรู้สึกว่ารักนั้นมันเป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตเราเผลอหรือมองออกนอกมากเกินไปแต่สภาวะที่เรียกว่าอกุศลธรรมสิ่งเหล่านี้มาพร้อมกับสติในระดับสัญชาตญาณคือสัญชาตญาณในการดำรงเผ่าพันธุ์แต่ท่านทั้งหลายความรู้สึกว่ารักนั้นแน่นอนสิ่งเหล่านี้ล้วนตกอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีความรู้สึกชนิดใดที่จะคงทนถาวรเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาจำต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพคือตามกฎของความไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ให้หลีกหนีสิ่งเหล่านี้โดยฝ่ายเดียวแต่พระองค์ให้ศึกษามันเมื่อมันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นท่านให้รู้จักมันศึกษามันและดูความเปลี่ยนแปลงของมันถ้าสิ่งเหล่านี้รู้สึกว่าจะมีอิทธิพลมากกับชีวิตจิตใจของเรามากเกินไปเราก็ควรถอยรู้จักแบ่งรับแบ่งสู้จนกว่าจะถึงจุดตรงกลางคือความพอดีประการที่สองคือนางกุณฑลเกษีถึงแม้นางจะได้รับแต่ความผิดหวังในชีวิตความรักแต่สัญชาตญาณของบัณฑิตย่อมไม่หาทางออกด้วยความคิดเพียงชั่ววูบซึ่งไม่เหมือนกับคนในสมัยทุกวันนี้ที่เพียงแค่ไม่
สมหวังในชีวิตความรักถึงกับประชดชีวิตตนเองด้วยการฆ่าตัวตายหรือคิดจมอยู่กับอดีตที่ผ่านมาความรู้สึกที่ดีๆที่เขามีต่อเราคิดแล้วคิดอีกจนเสียสุขภาพจิตที่ไม่ต่างอะไรกับคนตายซึ่งมีอยู่ออกบ่อยในโลกนี้แต่ถ้าเขาหยิกขาตนเองให้แรงๆแล้วคิดดูให้ดีอย่างมีเหตุผลปราศจากอารมณ์เขาจะรู้ว่าเราผิดหวังกับคนคนหนึ่งที่เพิ่งเจอกันในยามโตเพียงไม่กี่วันเราเอาชีวิตหรือความรู้สึกที่ดีๆนี้มาจมปลักกับคนที่เพิ่งเจอกันนี่หรือคนที่เราควรใส่ใจคือพ่อแม่ต่างหากที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เกิดจนบัดนี้เรากลับไม่สนใจเรามันไม่มีเหตุผลมากไปหรือเปล่าเราคิดถูกแล้วหรือถ้าเราพิจารณาให้ดีเราจะเห็นนางกุณฑลเกษีนี้เธอไม่ได้จมปลักอยู่กับการกระทำที่ผิดหรือการกระทำที่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนแต่นางได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ตนทำนั้นผิดเมื่อเราได้รู้ว่ามันผิดไม่เป็นไรผิดเป็นครูผิดแล้วก็แล้วไปชีวิตที่รุ่งเรืองสดใสยังรอเราอยู่ตรงหน้าตราบใดที่เรายังไม่ตายและไม่มีคำว่าสายสำหรับผู้ที่ยังไม่ตายเธอรู้ว่าสิ่งที่ตนทำนั้นมันผิดแล้วจะทำอย่างไรมัวมานั่งสาปแช่งมาโทษตัวเองอยู่อย่างเดียวหรือแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรประการที่3คือข้อนี้สำคัญคือเมื่อนางสามารถร่ำเรียนจนจบจนหมดความรู้ของอาจารย์แล้วนางไม่เคยปิดกั้นตัวเองไม่เคยคิดว่าตนเองนั้นเก่งคนอื่นไม่มีสิทธิ์จะมาสั่งสอนที่นางต้องเที่ยวประลองความรู้นั้นก็เพื่อว่านางจะได้เจอกับบัณฑิตที่สามารถให้คำตอบกับชีวิตของตนเองว่าแท้จริงนั้นจุดสูงสุดของการได้เกิดมาเป็นคนนี้มันคืออะไรกันแน่และอะไรคือสาระสำคัญของชีวิตซึ่งไม่เหมือนกับนักปราชญ์ข้างถนนที่คอยนำความรู้ความสามารถของตนมาทำร้ายผู้อื่นหรือทั้งที่รู้อยู่ว่าสิ่งที่ตนรู้นั้นมันผิดแต่ก็ไม่ยอมรับเพราะกลัวเสียเกียรติเสียหน้ามองประโยชน์ที่แท้จริงเป็นเรื่องรองมองการชนะเป็นเรื่องใหญ่เหล่านี้เป็นต้นเมื่อนางได้เจอกับบัณฑิตที่แท้จริงนางก็สามารถเข้าถึงแก่นของคำสอนนั้นได้เพียงไม่กี่วันสิ่งที่ทำให้นางบรรลุธรรมอย่างรวดเร็วนั้นก็เพราะนางมีความตั้งใจจริงที่ทำให้จะเปลี่ยนและความที่เป็นผู้ที่มีจิตใจซื่อตรงไม่คดในข้อไม่งอในกระดูกสิ่งที่รู้ก็รู้สิ่งที่ยังไม่รู้หรือรู้แต่ยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งใจแจ่มชัดก็ว่ายังไม่รู้ถ้าคนเรานั้นถ้ามีความตั้งใจจริงและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองยอมรับที่จะได้ยินคำว่าไม่ใช่หรือผิดยังไงไม่น่าจะเหลือวิสัยเหมือนนางกุณฑลเกษี